กะส่งแล้วล่ะเพราะว่าอยากจะให้ท่านได้เพราะว่าตอนนี้จะเห็นแสงไฟที่ความยาวถึง62 เมตรนะคะสูงที่สุดเลยนะคะในบรรดาแต่ละตอนนะคะวันที่สูงที่สุดก็คือ62 เมตรมาจากเชียงรายลงสามองศาหลังปัตตังกินังนันทิวัตโนเอวังตวังเวทศรัทธามหาชนในโปรดสดับรับฟังข้าพเจ้าและยิ่งใหญ่ในชีวิตประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชรขอได้โปรดสำรวมกายวาจาใจพร้อมทั้งตั้งกัลยาณจิตด้วยปณิธานอันมั่นคงตรงต่อองค์หลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนามะสัพพะปัจจีเปนะธรรมดามหา